เดือนเป็นลูกสาว1 ใน 4คนของพ่อกับแม่เธอเป็นลูกคนที่2มีพี่สาว1 คนและน้องสาวอีก2 คนหน้าตาของเดือนนั้นจัดว่าเป็นคนที่สะสวยคนหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อเติบโตเป็นสาวแรกรุ่นก็มีชายหนุ่มมาจีบมากมายแต่เธอไม่พอใจเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ครองหญิงสาวอ้างว่าพี่สาวคนโตยังไม่ได้แต่งงานตนก็ยังไม่อยากแต่งงานเช่นกันเหตุที่พี่สาวคนโตไม่ยอมแต่งงานนั้นก็เป็นเพราะชายหนุ่มที่มั่นหมายกันเอาไว้เกิดไปพลาดท่าเสียทีถูกหญิงสาวเจ้าแผนการวางแผนลวงจับไปเป็นสามีเสียก่อนพี่สาวคนโตของเดือนช้ำใจมากจึงไม่ยอมแต่งงานและเอ่ยปากว่าจะครองตัวเป็นโสดยิ่งทำให้เดือนมีข้ออ้างว่าเธอกลัวจะต้องช้ำใจอย่างพี่สาวจึงไม่อยากแต่งงานในตอนนี้แต่แท้จริงแล้วที่เดือนยังไม่ยอมแต่งงานนั้นก็เป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของเธอที่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวจนเกินเหตุจะกินจะใช้อะไรก็คิดแล้วคิดอีกคิดมากเสียจนบางทีก็ยอมอดไม่ยอมซื้อของที่อยากกินหรืออยากได้เพียงเพราะกลัวว่าเงินที่ทำงานหามาได้จะหมดไปเสียก่อนต่อมาไม่นานน้องสาวคนที่3ก็แต่งงานไปกับลูกชายเศรษฐีที่ดินรายหนึ่งน้องสาวของเดือนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาสะสวยเช่นกันเพียงแต่มีผิวคล้ำกว่าเดือนเท่านั้นและชายหนุ่มที่น้องสาวยอมตกลงปลงใจด้วยนั้นก็เป็นชายรูปร่างอ้วนหน้าตาธรรมดาไม่ได้หล่อเหลาอะไรเลยเมื่อแต่งงานไปแล้วน้องสาวของเดือนก็ย้ายไปอยู่กับสามีไปช่วยสามีทำมาหากินจนร่ำรวยมากขึ้นไปอีกจากเดิมที่ครอบครัวสามีมีฐานะดีอยู่แล้วการได้ดิบได้ดีของน้องสาวคนนี้นี่เองที่ทำให้เดือนคิดได้ว่าหากเธอได้สามีรวยบ้างก็คงจะดีคงจะไม่ต้องมาคอยคิดกังวลว่าเงินที่หามาได้จะหมดไปแต่จนแล้วจนรอดเดือนก็ยังไม่ยอมตกลงปลงใจกับหนุ่มคนไหนเหตุเพราะชายหนุ่มที่มาจีบก็เริ่มมีตัวเลือกน้อยลงจากตอนสาวๆที่มีหนุ่มมากหน้าหลายตาหลายอาชีพและมีฐานะแตกต่างกันมาจีบตอนนั้นที่เธอไม่เลือกคนมีฐานะก็เพราะมีข้ออ้างว่าเขาไม่หล่อหน้าตาไม่ดีส่วนคนหน้าตาดีก็ไม่รวยมากพอเรียกว่าเดือนนั้นเลือกมากจนไม่เหลือคนที่เหมาะสมในสายตาเธอครั้นตอนนี้พอเธออายุเริ่มเข้าสู่วัยสาวเทื้อตัวเลือกก็น้อยลงไปเรื่อยแต่ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ถือว่าตนเองนั้นมีหน้าตาสะสวยแถมยังมีผิวพรรณขาวสะอาดผุดผ่องไม่เหมือนน้องสาวคนที่3ที่ผิวคล้ำแต่ก็ยังได้แต่งงานกับลูกเศรษฐีเธอจึงคิดว่าเธอก็น่าจะได้แต่งงานกับคนที่รวยเหมือนอย่างกับน้องแม้ตัวเองจะอายุมากขึ้นก็ตามยังไม่ทันที่เดือนจะได้แต่งงานกลายเป็นว่าน้องสาวของเธออีกคนกลับแต่งงานไปเสียก่อนน้องสาวคนเล็กของเดือนที่เป็นหญิงสาวผิวคล้ำทว่าเป็นคนพูดคุยสนุกร่าเริงชายหนุ่มคนใดได้สนทนาปราศัยด้วยก็เป็นต้องชอบในอัธยาศัยของเธอไปเสียทุกคนทว่าน้องสาวคนเล็กนี้กลับไม่ได้เลือกชายหนุ่มที่หล่อรวยแต่อย่างใดเธอกลับเลือกชายหนุ่มที่มีฐานะยากจนเพราะพ่อของเขาถูกพี่น้องโกงที่ดินไปจนหมดชายหนุ่มจึงต้องไปอาศัยเช่าที่นาคนอื่นทำมาหากินแต่เขาเป็นคนที่ขยันอย่างหาตัวจับได้ยากและยอมลำบากทำงานคนเดียวไม่ยอมให้ภรรยาต้องมาลำบากทำนากับเขาน้องสาวคนเล็กของเดือนเลยมีหน้าที่แค่เป็นแม่บ้านคอยหุงหาอาหารเลี้ยงดูลูกและดูแลบ้านช่องเท่านั้นยามสามีกลับมาจากการทำนาก็ยังมาช่วยภรรยาเลี้ยงลูกอีกด้วยเรียกว่าชีวิตของน้องสาวคนเล็กนั้นแม้สามีจะไม่ได้ร่ำรวยแต่เขาก็ไม่ทำให้เธอต้องมาลำบากตรากตรำแต่อย่างใดชีวิตของน้องสาวทั้งสองคนทำให้เดือนยิ่งมีเงื่อนไขในการเลือกคู่มากขึ้นไปอีกเวลาผ่านไปนานเข้าเดือนก็อายุล่วงเลย30เรียกว่าเข้าขั้นสาวเทื้อเต็มตัวสำหรับหญิงสาวที่อยู่ต่างจังหวัดในสมัยนั้นซึ่งนิยมมีคู่ครองเรือนกันตั้งแต่อายุยังน้อยพอถึงวัยนี้
เดือนแทบไม่เหลือตัวเลือกใดๆแล้วจนกระทั่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งมาจีบเธอเขาเป็นชายที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปชื่อนายอ้นนิสัยนั้นเรียกว่าเหมือนกับเดือนไม่มีผิดนายอ้นเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวพอๆกันกับเดือนจะกินใช้อะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเช่นกันพอทั้งคู่ได้มาคบหาดูใจจนกระทั่งแต่งงานกันก็เรียกว่าเงินแต่ละบาทนั้นกว่าจะกระเด็นออกจากกระเป๋าของทั้งคู่ได้ก็เป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญในขณะที่ดวงพี่สาวคนโตทำไร่ทำนาด้วยตัวเองเพื่อดูแลพ่อแม่เพราะเป็นคนขยันและมีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงไม่แพ้ผู้ชายการทำไร่นาด้วยตัวเองจึงไม่เป็นปัญหาของดวงและบางครั้งก็ได้น้องเขยคนเล็กมาคอยช่วยด้วยดังนั้นพี่สาวคนโตจึงมีชีวิตโสดอย่างมีความสุขไม่น้อยหน้าน้องสาวที่แต่งงานมีครอบครัวกันไปจนหมดแล้วหากถึงวันพระดวงก็จะไปทำบุญที่วัดไม่เคยขาดทุกครั้งที่พี่สาวไปทำบุญที่วัดก็มักจะชวนเดือนไปทำบุญด้วยกันเสมอแต่เดือนไม่เคยไปหญิงสาวมักจะอ้างว่าต้องออกไปทำงานและยังต้องมาคอยเก็บผักที่เธอปลูกไว้เอาไปขายด้วยการไปทำบุญนั้นทำให้เธอเสียเวลาที่จะทำเงินทำทองเมื่อชวนบ่อยครั้งเข้าน้องสาวก็ไม่ยอมไปสักทีสุดท้ายพี่สาวคนโตก็เลิกชวนได้แต่มองเดือนกับนายอ้นผู้เป็นสามีทำงานกันตัวเป็นเกลียวคล้ายกับว่ามีลูกหลานหลายคนให้ต้องคอยดูแลทั้งที่ทั้งสองไม่มีลูกด้วยกันเลยสักคนแต่ก็มุ่งมั่นหาเงินมาเก็บอย่างเดียวจนไม่คิดหยุดไปเที่ยวหรือไปทำบุญเลยหาเงินกันแบบไม่มีพักอย่างเงี้ยต่อไปจะแย่เอานะปิ่นน้องสาวคนที่3ที่แต่งงานกับลูกชายเศรษฐีที่ดินปรารภกับดวงพี่สาวคนโตที่บ้านอยู่ใกล้กับเดือนที่สุดและเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของน้องชัดเจนที่สุดชวนให้ไปทำบุญไปเที่ยวอะไรก็ไม่ไปมันเอาแต่จะทำงานอย่างเดียวเฮ้ยไม่รู้มันจะงกไปถึงไหนดวงถึงเดือนน้องสาวคนรองแบบเป็นห่วงขนมนมเนยอะไรหรือพวกข้าวปลาอาหารดีๆก็ไม่ค่อยจะหากินแต่พวกปูปลาตากแห้งอะไรของมันที่ผัวมันหามาได้เท่านั้นจำปีน้องสาวคนเล็กที่อยู่บ้านไม่ไกลกันขึ้นมาบ้างแต่ถึงจะเป็นห่วงเดือนทว่าทั้ง3สาวพี่น้องก็ไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายอะไรได้เพราะหากปากพูดไปด้วยความเป็นห่วงเดือนก็มักจะอ้างว่าตนเองกับสามีไม่มีลูกจำเป็นจะต้องทำมาหากินเก็บเงินเอาไว้เยอะๆจะได้มีกินมีใช้ตอนแก่แถมยังแขวะจำปีน้องสาวคนเล็กอีกว่ามีลูกถึง3คนหวังว่าตอนแก่คงจะสบายให้สมกับที่ต้องลำบากหากินหาเลี้ยงลูกแกเองก็พยายามหากินให้มากๆก็แล้วกันขยันมีลูกเสียตั้ง3คนระวังมันจะอดตายกันซะก่อนเดือนว่าอย่างนั้นเมื่อครั้งที่จำปีชวนเธอให้หยุดทำงานแล้วไปเที่ยวงานบุญที่วัดด้วยกันฉันก็แค่มาชวนพี่ไปเที่ยววัดทำไมมาแขวะกันเสียแบบนี้เล่าพี่เดือนแขวะที่ไหนฉันก็แค่พูดไปตามที่ฉันเห็นถ้าแกคิดว่าฉันแขวะก็ไม่ต้องมาคุยกันพูดจบเดือนก็เดินเข้าสวนผักของตนเองไปทันทีปล่อยให้น้องสาวคนเล็กยืนสายหน้าระอาใจอยู่ตรงนั้นตามลำพังวันหนึ่งจำปีก็มีเรื่องจำเป็นจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากเดือนเพราะลูกชายคนเล็กป่วยหนักต้องพาไปโรงหมอแต่สามีของเธอยังไม่ได้เกี่ยวข้าวขายเธอจึงไม่มีเงินพอปากขอยืมพี่สาวคนรองก็กลายเป็นว่าเธอโดนต่อว่าและดูถูกเสียมากมายนั่นไงฉันบอกแกแล้วว่าแกน่ะมีลูกเยอะเกินแถมยังไม่รู้จักเก็บเงินพอเดือดร้อนเข้าจริงๆก็ไม่รู้จะไปหาเงินหาทองมาจากไหนคราวก่อนยังมาชวนฉันไปเที่ยวอยู่เลยไม่ใช่หรอคราวนี้มาทำหน้าแห้งขอยืมเงินฉันซะละฉันไม่ให้แกหรอกเวลามีแรงทำงานก็ไม่ยอมทำกลับให้ผัวทำงานคนเดียวเงินก็ไม่พอใช้นะสิสมน้ำหน้าเดือนไม่ยอมให้น้องคนเล็กยืมเงินแม้แต่เพียงเล็กน้อยซ้ำยังพูดให้น้องต้องเสียใจอีกด้วยโธ่พี่เดือนฉันแค่มายืมเงินพ
เพราะเห็นว่าบ้านเราใกล้กัน ไม่สะดวกไปยืมพี่ปิ่นเพราะเขาอยู่ไกลถ้าลูกฉันไม่ป่วยหนักฉันก็ไม่มารบกวนพี่หรอกอีกอย่างถ้าพี่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาว่าเยาะเย้ยกันหรอกจำปีอย่างนั้นก่อนจะเดินกลับบ้านไปสุดท้ายปิ่นพี่สาวคนที่3ก็เป็นคนให้จำปียืมเงินพาลูกไปโรงหมอและไม่นานเด็กน้อยก็หายเป็นปกติดีจากเหตุการณ์คราวนั้นก็ทำให้เดือนกับพี่น้องแทบไม่ได้คุยกันเพราะความใจดำของเธอทำให้พี่น้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีไม่นานนักลูกๆของปิ่นและจำปีก็เติบโตเป็นหนุ่มสาวส่วนพ่อแม่ก็แก่กันไปตามวันเวลาที่เคลื่อนผ่านไปฝ่ายเดือนกับสามีก็ยังอยู่ด้วยกัน2 คนตามลำพังไม่มีลูกหลานเหมือนคนอื่นและด้วยความที่กินอยู่อย่างประหยัดจนเข้าขั้นตระหนี่ถี่เหนียวจนเกินควรทั้งคู่ไม่ยอมกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่นานนักสามีของเดือนก็ป่วยทำงานไม่ไหวแขนขาไม่มีแรงต้องนั่งนอนอยู่ที่บ้านเท่านั้นภาระหนักของการดูแลสามีจึงตกมาที่เดือนทำให้เธอกลายเป็นคนโมโหร้ายดุด่าว่ากล่าวสามีเสียงดังไม่ยอมพาเขาไปหาหมอเพราะเสียดายเงินได้แต่ไปซื้อยาสมุนไพรมาให้สามีกินแต่อาการของเขาก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุดเท่านั้นการกินอยู่ของเดือนจึงยิ่งประหยัดมากขึ้นไปอีกเพราะเธอทำงานเพียงคนเดียวกลัวว่าจะยิ่งไม่มีเงินพอใช้จากที่ต้องทำงานหนักคนเดียวและคอยดูแลสามีบวกกับการที่ไม่ยอมกินอาหารดีๆเพื่อบำรุงร่างกายบ้างสุดท้ายเดือนก็ล้มป่วยลงอีกคนแรกๆนั้นเดือนไม่ยอมร้องเรียกพี่น้องที่อยู่บ้านไม่ห่างกันให้มาช่วยเหลือเพราะไม่อยากให้พี่น้องมายุ่งเธอกลัวว่าพอพี่น้องเข้ามายุ่งวุ่นวายที่บ้านแล้วพวกเขาจะรู้ว่าเธอเก็บซ่อนเงินเอาไว้ที่ไหนกลัวว่าพี่น้องหรือลูกหลานจะมาขโมยเอาเงินของเธอไปฝ่ายพี่สาวน้องสาวพอไม่ค่อยเห็นเดือนลงจากเรือนก็เดินมาเยี่ยมแต่พอจะก้าวขาขึ้นเรือนเดือนก็ร้องตะโกนบอกมาจากบนบ้านว่าไม่ต้องขึ้นมาเธอสบายดีไม่ได้เจ็บป่วยอะไรฉันไม่ได้เป็นอะไรแค่ไม่มีแรงนิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นกลับบ้านไปเถอะไม่ต้องขึ้นมาดูฉันหรอกเดือนพูดปฏิเสธเพื่อไม่ให้ทุกคนขึ้นมาบนบ้านของเธอแล้วเจ้าอ้นล่ะมันสบายดีไหมไม่เห็นแกพยุงมันออกมานั่งนอกชานเรือนเลยดวงพี่สาวคนโตถามฉันสบายดีจ้ะพี่ดวงอ้นตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเบาๆเรา2 คนสบายดีกลับกันไปได้แล้วเดือนยืนยันมาอย่างนั้นดวงกับจำปีจึงได้แต่ระอาใจกับความเป็นคนดื้อรั้นและตระหนี่ทีเหนียวของเดือนและสามีทั้งสองจึงเดินกลับบ้านไปแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้แต่ละวันที่ผ่านไปก็คอยชะเง้อชะแง้มองว่าเดือนกับสามีสบายดีหรือไม่จนกระทั่งวันหนึ่งร่างกายของเดือนไม่ไหวจริงๆเธออ่อนแรงจนทำอะไรไม่ได้จากที่เคยนั่งถัดไปทำนั่นทำนี่ตอนนี้เธอลุกไม่ขึ้นอีกแล้วสุดท้ายเดือนก็ต้องยอมร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆพี่ดวงจำปีอยู่บ้านหรือเปล่ามาช่วยฉันหน่อยพี่น้องที่คอยสังเกตความเป็นอยู่ของเดือนอยู่แล้วพอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็พากันรีบวิ่งมาที่บ้านของเดือนลูกของจำปีที่โตเป็นหนุ่มสาวแล้วถึง3 คนก็มาด้วยพอทุกคนขึ้นมาก็ต้องรู้สึกอเนจอนาถกับความเป็นอยู่ของเดือนกับสามีที่ตอนนี้บ้านรกเลอะเทอะข้าวของวางระเกะระกะเพราะเดือนทำอะไรไม่ไหวแล้วทั้งคู่มีสภาพผอมแห้งหมดแรงทำอะไรไม่ไหวได้แต่นอนแซวอยู่บนฟูกนอนบางๆอย่างน่าเวทนาทุกคนมองดูฟูกนอนบางๆผืนนั้นก็ได้แต่อนาถใจที่แม้แต่ที่นอนที่ต้องใช้นอนทุกวันทั้งสองก็ยังขี้เหนียวไม่ยอมซื้อฟูกนอนหนาๆเพื่อให้ตัวเองได้นอนสบายๆเหมือนคนอื่นบ้างในครัวนั้นมองเห็นเพียงถ้วยใส่กุ้งแห้ง
กับปลาแห้งวางอยู่ข้างๆถ้วยข้าวสวยที่เหลือเพียงเศษข้าวแห้งกรังเหมือนข้าวตากแห้งโธ่เดือนเอ้ยเอ็งจะงกจะขี้เหนียวไปถึงไหนดูสิทำไมต้องให้ตัวเองลำบากขนาดนี้เพียงเพราะกลัวจะไม่มีเงินเหลือเอาไว้ตอนแก่เมื่อดวงที่เป็นพี่สาวคนโตเห็นสภาพน้องสาวกับน้องเขยแล้วก็สุดแสนจะเวทนาทั้งที่บ้านอยู่ไม่ไกลกันแต่น้องสาวไม่เคยให้เธอขึ้นมาบนเรือนดวงไม่เคยรู้เลยว่าน้องสาวกับน้องเขยนั้นกินอยู่กันอย่างแสนอัตคัดเพียงใดไม่ได้อัตคัดขัดสนเพราะไม่มีเงินทองแต่ที่ทั้งสองกินอยู่อย่างนี้เพราะกลัวเงินที่หามาได้จะหมดไปเรียกได้ว่าทั้งสองคนนั้นใช้ชีวิตแบบตระหนี่ทีเหนียวอย่างสุดโต่งจริงๆมาไอ้ปูไอ้ปามาช่วยกันพยุงป้ากับลุงลงเรือนแล้วพาไปโรงหมอกันจำปีน้องสาวคนเล็กเรียกลูกชายทั้งสองคนของเธอมาช่วยพยุงป้ากับลุงเขยให้ลุกจากที่นอนบางๆเก่าๆเพื่อลงเรือแล้วพาไปหาหมอเมื่อถึงมือหมอแล้วทั้งเดือนและอ้นต่างได้รับยาบำรุงร่างกายขนาดใหญ่เพราะทั้งสองเหมือนคนขาดสารอาหารมาเป็นเวลานานผิวหนังเหี่ยวไม่สดใสร่างกายก็ผ่ายผอมแทบจะเหมือนหนังหุ้มกระดูกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนคอยเฝ้านะเดี๋ยวฉันกับลูกสาวจะมาคอยเฝ้าพี่เองจำปีเอ่ยกับพี่สาวด้วยความเวทนาสงสารเรื่องเงินทองค่ารักษาก็ไม่ต้องกลัวไอ้ปูกับไอ้ปามันทำงานหลวงทั้งคู่มีเงินดาวเงินเดือนเดี๋ยวมันจัดการเองดวงพี่สาวคนโตบอกให้เดือนกับสามีได้รับรู้เพื่อที่ทั้งสองจะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาลเพราะรู้ดีว่าเดือนนั้นหัวเงินเก็บของตนเองมากแค่ไหนและเพื่อเป็นการบอกให้เดือนรู้ด้วยว่าลูกของจำปีที่เดือนเคยต่อว่านักหนาว่ามีเยอะจนเกินไปนั้นทั้งจำปีกับสามีต่างเลี้ยงลูกจนได้ดิบได้ดีทุกคนเดือนไม่มีแรงจะพูดอะไรเลยได้แต่ฟังพี่ๆน้องๆปรึกษากันเรื่องของเธอกับสามีทั้งสองใช้เวลารักษาตัวอยู่นานกว่าจะกลับมาแข็งแรงดังเดิมซึ่งพี่น้องและหลานๆก็ไม่มีใครเอ่ยปากเรื่องเงินค่ารักษาอย่างที่ดวงบอกเอาไว้ทุกคนจัดการทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยและพาเดือนกับสามีกลับมาอยู่บ้านซึ่งลูกชายของจำปีก็จัดการบ้านเรือนให้จนเสร็จสับทั้งทำความสะอาดและปัดกวาดเช็ดถูทั้งซื้อข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่นอนหมอนมุ้งให้ป้าและลุงเขยเสียใหม่เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่อย่างสบายมากขึ้นกว่าเดิมหลายขั้นเมื่อเดือนกับสามีเห็นเข้าก็น้ำตาไหลซึ้งใจที่ทุกคนทำให้เธอกับเขาทั้งสองจึงเอ่ยปากว่าจะปรับปรุงตัวเสียใหม่จะไม่ทำตัวเป็นคนขี้เหนียวขี้งกจนทำร้ายตัวเองเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วเพราะได้รับบทเรียนมาแล้วการที่ทั้งคู่รอดตายมาได้ก็เหมือนกับได้โอกาสใหม่ในชีวิตทั้งสองสัญญาว่าจะทำดีกับพี่น้องและจะไม่ทรมานตัวเองเพราะความงกและความตระหนี่ทีเหนียวจนเกินควรอีกต่อไปหลังจากนั้นเดือนและสามีก็เดินทางสายกลางทำอะไรก็ทำแต่พอดีกินใช้อย่างพอดีไม่งกไม่ขี้เหนียวเกินไปแต่ก็ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายอะไรที่ควรจ่ายก็จ่ายยามว่างจากงานก็ไปวัดทำบุญกับพี่ๆน้องๆไปปฏิบัติธรรมตามโอกาสสมควรทั้งสองจึงมีร่างกายและหน้าตาผ่องใสชีวิตมีความสุขขึ้นไม่ได้เคร่งเครียดเรื่องเงินทองเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วและความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องลูกหลานก็แน่นแฟ้นมีความสุขมากขึ้น